วัสดุที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำและกลับสู่รูปร่างเดิมเมื่อหยุดแรงกระทำเป็นวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่น